สวัสดีครับผมบาสเนเปอร์ฟุตนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับรูทเดิมครับ ออกมาวิ่งข้างนอกแล้วก็นำรองเท้ามารีวิวด้วยวันนี้ขอเป็นแบตเทิล2คู่2รุ่นที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยแต่มันชิงเพื่อนิยามของรุ่นหนึ่งนั่นคือคินวาร่าโปครับจริงตระกูลคินวาร่าเนี่ยมันเป็นรองเท้ารุ่นเริ่มต้นของซ็อกคอนี่เลยก็ว่าได้แล้วก็คินวาร่าโปเป็นรุ่นท็อปขึ้นมาจากตัวคินวาร่าเดิมนะครับซึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีรุ่นที่คินวาร่าโปออกมาแล้วจริงๆซึ่งก็ผิดคาดครับไม่เหมือนกับคินวาร่าเดิมที่เคยใช้อยู่เลยซึ่งมันก็คือคู่นี้นั่นเองซ็อกคอนี่คินวาร่าโปนะครับนี่ลาย NYC นิวยอร์กมาราธอนถ้าใครทำมันได้แต่มันมีอีกคู่หนึ่งที่ออกตามมาฮะคู่นั้นไม่ใช่แบรนด์ของซ็อกคอนี่ด้วยแต่เป็น Under Armour Velocity Elite 2 นะฮะซึ่งกลายเป็นว่าฟีลลิ่งของมันนะมีคาแรคเตอร์ของคินวาร่าอยู่เราก็เลยจะหยิบ2คู่นี้มาแบทเทิลกันนะระหว่างคินวาร่าโปจริงๆกับ Velocity Elite 2คาแรคเตอร์อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าตัวคินวาร่าโปโฟมหนาเกิน40มิลแต่ตัว Velocity Elite น่ะมันอยู่ในระดับ40มิลตามกฎนะแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันอยู่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันโฟมตอบสนองดีเหมือนกันแล้วก็อื่นๆนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้เรามาวิ่งสักคู่ละ5กิโลเริ่มด้วยคินวาร่าโปก่อนแล้วเดี๋ยวไปสวอปเอา Velocity Elite มาแล้วเดี๋ยวไปเทียบให้ดูว่าใครที่กำลังเล็ง2รุ่นนี้อยู่นะก็ลองดูมันอาจจะไม่ใช่รุ่นที่เป็นแมสขนาดที่ทุกคนหมายปองแต่เผื่อมันลดราคาและใครที่รู้สึกว่าไม่อยากใส่คู่ซ้ำกัน2คู่นี้มันพอไหวไหมใช้งานเป็นยังไงเหมาะกับใครเดี๋ยวตอนท้ายเรามาสรุปให้ฟังครับวันนี้ไปเจอกันกับคินวาร่าโป let's go5.5 โลฮะโอเคก็วิ่งไป5โลกับคินวาร่าโปฮะจริงเคยรีวิวไปหลายทีแล้วแหละว่าคินวาร่าโปนะก็จะเป็นรองเท้าใส่ซ้อมที่มีแผ่นคาร์บอนที่เขาเคลมว่าใส่ได้ทุกวันนะมันเป็น everyday use carbon ซึ่งก็ฟีลลิ่งมันก็จะออกไปทางเหมือนกับตระกูลเอนโดฟินอื่นๆด้วยก็คือมีความแน่นมีความเฟิร์มกดลงไปเนี่ยเหมือนโฟมแน่นๆแล้วก็รีบตอบสนองเลยตอบสนองไวแต่พอวิ่งไปสักพักเนี่ยรู้สึกว่าโฟมมันเริ่มยุบตัวแล้วก็เหยียบไปเจอแผ่นคาร์บอนข้างใต้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้วิ่งได้ซิ่งได้ระดับหนึ่งนะแต่อาจจะไม่ได้ซิ่งได้ตลอดระยะเพราะว่าน้ำหนักของรองเท้าก็ไม่เบาโฟมหนารู้สึกได้เลยว่าข้างล่างมีชั้นหนาๆมันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่าคินวาร่าโปมันเป็นแบบนี้เลยวะคินวาร่าโปมันต้องเบามันต้องคล่องตัวนะนั่นจึงเป็นเหตุผลให้เรานึกถึงคู่นี้ครับ Under Armour Velocity Elite 2 ที่บอกไปว่าจริงๆตัวรองเท้าเนี่ยคาแรคเตอร์มันไม่ได้เหมือนกับคินวาร่าโปซะทีเดียวแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่านี่แหละคือคินวาร่าโปที่ควรจะเป็นมันต้องคู่นี้สิฟีลลิ่งแบบนี้สิสัมผัสพื้นได้หน่อยๆมีความกระด้างแต่คล่องตัวอันเนี้ยจะเป็นหัวใจสำคัญของคินวาร่าที่เราคุ้นเคยกันก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่า Under Armour Velocity Elite 2 ฟีลลิ่งจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับคินวาร่าโปนะเดี๋ยวไปต่อกัน5โลกว่าอีกครึ่งทางนะฮะหลังจากเปลี่ยนมาวิ่งเป็น Under Armour Velocity Elite นะคะ2ด้วยฟีลลิ่งต่างกันชัดเจนโฟมเขาแน่นเหมือนกันแต่มันเหมือนเป็นหนาเป็นแผ่นที่ยังพอสัมผัสฟีลลิ่งพื้นได้อยู่มีแรงกระแทกจากพื้นแต่รู้สึกว่าโฟมมันหนามันแน่นมากเลยแต่ไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันแบบรู้สึกว่ามันเป็นแผ่นอยู่ใต้เท้าก็ยังคล่องตัวขึ้นมาหน่อยทำความเร็วได้เพิ่มขึ้นครึ่ง 0.5 1 ถึง 1 เพจเลยทีเดียว
แต่ก็เหนื่อยขึ้นด้วยนะนี่ฮาร์ดเรท170เลยเพจ6โอเคเดี๋ยวไปดูครับ5โลจะเป็นยังไงโอเคเหนื่อยโอเคครบ11โลนะเมื่อกี้ก็ไปวิ่งครึ่งหลังมากับ Under Armour Velocity Elite 2ก็ต้องบอกว่าคาแรคเตอร์นี่คนละเรื่องนะคนละเรื่องกับเจ้าKinvara Pro ที่ได้ลองไปครึ่งแรกนะอันนี้ความแตกต่างก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนเรื่องน้ำหนักตัวเนี้ยค่อนข้างหนักจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ว่าเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าฟีลลิ่งรายการวิ่งเนี่ยมาเลยพื้นความหนาได้เต็มฟีลลิ่งพอวิ่งไปรู้สึกว่ามันมีก้อนโฟมในทวงขาอยู่ระดับหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงขั้นหนักขนาดรองเท้าซัพพอร์ตนะแต่มันก็เป็นรองเท้าที่ซ้อมทำความเร็วได้ที่มีน้ำหนักตัวอยู่พอประมาณก็วิ่งใช้งานได้หลายๆระยะแต่กับตัวนี้ Velocity Elite 2อันเนี้ยก็ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเบาที่สุดนะแต่ก็คล่องตัวกว่า Kinvara Pro ค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกว่าพอ Kinvara เนี่ยเราจะนึกถึงรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรเลยไม่ต้องมีแผ่นมีแค่โฟมล้วนๆแล้วเป็นโฟมตัวเบสตัวแรกด้วยนะเป็น Power Run ธรรมดาไม่ใช่ Power Run PB แบบตัวท็อปรู้สึกว่าวิ่งคล่องตัวเลยอันเนี้ยก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันคือโฟมมันก็คือโฟมอะถึงแม้ว่ามันจะมีพี่บาร์อยู่ข้างบนนะโฟมเนี่ยข้างบนที่นุ่มแต่เรารู้สึกว่าพอน้ำหนักจริงๆของตัวรองเท้าไอตัวโฟมจริงๆที่เรารู้สึกได้มันจะอยู่ประมาณช่วงครึ่งแรกเวลาวิ่งส้นจะไม่ค่อยรู้สึกว่าได้ฟีลลิ่งของการซัพพอร์ตเท่าไหร่มันจะไปลงปลายเท้าบริเวณที่มันเป็นพี่บาร์เนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะมันเลยรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับโฟมที่แน่นๆเป็นแผ่นเป็นเหมือนไม้กระดานอยู่ใต้เท้าวิ่งเหยียบปุ๊บแล้วตอบสนองไวไอความแน่นความเฟิร์มและตอบสนองไวมันคล้ายกันระหว่าง Kinvara Pro กับ Velocity Elite 2แต่เรารู้สึกว่าพอน้ำหนักตัวมันน้อยลงก็เลยคล่องตัวกว่าเยอะเลยก็ทำให้คู่นี้เหมาะกับการทำความเร็วหรือการซ้อมในแต่ละวันก็ได้ที่ต้องการperformance ขึ้นมานิดหนึ่งไม่ได้ชิลเกินไป Velocity Elite 2ก็จะตอบโจทย์มากกว่าราคาเนี่ยถ้าจะไม่ผิด Kinvara Pro เนี่ยอยู่ประมาณ 6,900 ประมาณเนี้ยส่วนอันเนี้ยก็อยู่เกณฑ์ 6,000 เหมือนกันซึ่งแน่นอน2ตัวนี้มันออกมานานแล้วราคาตอนนี้มันตกไปแล้วแหละมันน่าจะอยู่เซลล์อยู่ประมาณ 4,500 ก็ถามว่าชอบแบบไหนมากกว่าเราให้ตัวนี้วิ่งค่อนข้างดีแล้วก็จริงๆก็ฟีลลิ่งจะไม่ค่อยเหมือนกับคู่อื่นในตลาดนะมันไม่ได้เป็น racing fat นะแต่มันมีฟีลลิ่งเหมือน racing fat เลยมันมีความฟีลลิ่งของกาวคอนแทคมีความแน่นมีความกระด้างดิบๆอยู่หน่อยๆก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยเหมือนคู่อื่นในตลาดที่เป็นรองเท้าคาร์บอนเนาะส่วน Kinvara Pro แม้มันจะมีคาร์บอน3/4ของแผ่นมีความตอบสนองค่อนข้างดีจากตัวโฟมที่แน่นขึ้นนะนี่ก็มีคาร์บอนอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือช่วงกลางเท้าเนี่ยของ Velocity Elite กับ Kinvara Pro เห็นปะ Velocity Elite 2มันแคบกว่าเยอะเลยขณะที่ตัวนี้มันกว้างดังนั้นไอตัวความสบายเนี่ย Kinvara Pro มีมากกว่าส่วน Velocity Elite เนี่ยมันจะกระชับช่วงกลางเท้ามากกว่าไม่ได้ล็อกส้นเท้านะคือส้นเท้ายังรู้สึกว่ามันแกว่งไปมาแต่กลางเท้าเนี่ยล็อกกึ๊บอยู่เข้าเท้าเวลาวิ่งไปกับเท้าได้ดีเลยสำหรับอันนี้นะหน้าเท้ากว้างทั้งคู่ใส่สบายผ้าอันนี้บางกว่าหน่อยอันนี้มีความหนานี่อันนี้เห็นข้างในเลยนะดูนะเห็นใส่มือข้างในเข้าไปเนี่ยเห็นมือเลยแต่ตัวนี้ยังหนาอยู่ไม่มีอะไรก็ระบายอากาศได้ดีกว่าน้ำหนักเบากว่าประมาณนี้แล้วกันก็ใครที่มอง2คู่นี้ไว้ไปลองดูคู่หนึ่งอาจจะได้ซัพพอร์ตมากกว่าโฟมหนากว่าคู่หนึ่งคล่องตัวมากกว่าแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าถามว่าคู่ไหนมันควรสมควรเรียกว่า Kinvara Pro จริงๆเราก็ยังยืนยันว่าตัว Velocity Elite 2นะมันต้องเป็น Kinvara Pro ที่เราต้องการสินะเห็นอย่างนั้นไหมถ้าชาวเพื่อนบ้านเห็นอย่างนั้นก็คอมเมนต์กันมานะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคู่ไหนมาเปรียบเทียบกันอีกเพราะว่ามีประเด็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับ